แช่น้ำวันนี้เราจะทำเออต้องลบเห็ดอะไรวะแหละเห็ดเข็มทองนะคะจะมีบนน้ำหมูสามชั้นไม่ใช่เบคอนนะคะหมูสามชั้นกับน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรบ้านน้องเล็กเสียบดียังไม่ได้กิน สุดมากนี่เราจะมาทำเมนูวันหยุดวิธีการทำเราทำให้หัวเป็นจุกนี่นะคะทำไปเทลงนี่ทำใหญ่ๆเลยทำตัวยังไม่ย่างนะคะเอาชิมตอนย่างได้เลยแบบมันไหลออกจากปากวันนั้นมันใส่